สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูทานเล่นมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูแซนด์วิชมันฝรั่งชีสทอดนะคะสำหรับเมนูนี้ใช่ไหมเราก็เคยอาจจะทำเป็นแบบแซนด์วิชธรรมดาใส่มันฝรั่งใส่ชีสประกบกันแต่วันนี้เราจะลองทำให้ดูแปลกไปเอาไปทอดด้วยถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูเมนูแซนด์วิชมันฝรั่งชีสทอดกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะมันฝรั่งต้มสุกค่ะแล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบเอามาบดนะคะขนมปังแซนด์วิชเชดดาร์ชีสแผ่นค่ะมอสซาเรลล่าชีสครีมสดไข่ไก่ค่ะเนยจืดเกลือและพริกไทยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูแซนด์วิชมันฝรั่งชีสทอดกันเลยนะคะอันนี้แนนก็นำตัวมันฝรั่งนะคะมาบดทำคล้ายๆมันฝรั่งอบชีสนะคะคือต้มให้สุกแค่นั้นเองแล้วเราก็มาใส่ส่วนผสมเนยแล้วก็ครีมสดหรือว่าวิปปิ้งครีมนะคะทยอยใส่ก่อนเดี๋ยวแนนขอดูความข้นของมันก่อนสำหรับตัวมันต้มนะคะเราก็แค่ปอกเปลือกใช่ป่ะปอกเปลือกเสร็จแล้วนำไปต้มประมาณ10 นาทีก็สุกแล้วเช็คโดยการใช้ซ่อมจิ้มก็ได้ค่ะหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ถ้าจิ้มไปแล้วมันหลุดดึงไม้จิ้มฟันขึ้นมาเนี่ยแล้วแบบมันหลุดออกจากกันแปลว่าใช้ได้แล้วหรือว่าถ้าหากที่บ้านใครไม่มีที่บดอันนี้นะคะใช้ซ่อมก็ได้ค่ะแต่ก็จะใช้ระยะเวลาหน่อยนะอันนี้มันก็จะช่วยทุนเวลาให้เราแต่ถ้าหากทำขายที่ร้านอย่างเงี้ยก็ซื้อติดร้านไว้ก็ได้ค่ะบดให้ไม่ต้องมีชิ้นใหญ่นะคะถ้าใครชอบแบบละเอียดมากก็ได้ค่ะแต่แบบถ้ายังพอให้มันมีเนื้อให้เคี้ยวอย่างเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะนี่นะคะแล้วก็ปรุงรสหน่อยค่ะด้วยเกลือถ้าหากใครซื้อเนยเป็นเนยเค็มมานะคะอันนี้นันใช้เนยจืดนะแต่ถ้าซื้อเป็นเนยเค็มมาเนี่ยก็ลดเกลือหน่อยก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปแล้วก็พริกไทยค่ะทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องเหลวมากนะคะนั่นเลยต้องบดครีมไว้ก่อนไม่ได้ใส่ไปทีเดียวหมดนี่คนให้เข้ากันแค่นี้เองเดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเมื่อกี้เราก็ทำตัวมันฝรั่งบดไว้แล้วนะคะทีนี้เราก็มาทำตัวขนมปังนะคะถ้าหากใครซื้อมาแบบมีขอบแบบนี้นะคะก็มาตัดขอบค่ะหรือว่าจะซื้อแบบที่มันมีสำเร็จเลยว่าตัดขอบไปแล้วอันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะทั้ง4 ด้านเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ที่รีดไปเลยให้มันแบนมันจะได้เพิ่มขนาดขึ้นด้วยแล้วก็เวลาเอาไปม้วนเนี่ยง่ายขึ้นด้วยค่ะนี่นะคะแบบนี้ให้แบนแบบนี้แล้วก็เชดดาร์ชีสแผ่นค่ะวางลงไปนี่นะคะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วก็วางด้วยมันฝรั่งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เลื่อนๆเนาะแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะอันนี้เด็กๆน่าจะชอบทานนะคะเพิ่มความยืดตัวเชดดาร์อย่างเดียวจะไม่ค่อยแบบยืดเท่าไหร่นะคะนี่แล้วเราก็ม้วนค่ะ
ระวังตัวชีสมันเลยเนาะกดไว้หน่อยจะได้ไม่หลุดมาประมาณนี้ง่ายๆแค่นี้เลยเห็นไหมแค่นี้นะคะเตรียมไว้เดี๋ยวแนนขอไปทำที่เหลือทั้งหมดก่อนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะค่ะเรามาทอดตัวแซนด์วิชกันนะคะอันนี้เมื่อกี้แนนไม่ได้บอกใช่ไหมก็คือเอาไม้จิ้มฟันเนี้ยกัดเอาไว้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวชีสมันไหลออกมาเดี๋ยวมันจะออกมาเละเทะเนาะและอันนี้เราก็แค่ตอกไข่ตีให้เข้ากันแล้วก็อันนี้เป็นมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบเอามาบดให้ละเอียดหยาบๆนะคะชุบไข่เราเปลี่ยนจากเกล็ดขนมปังเนาะเป็นมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบแทนก็ลงไปทอดเลยค่ะค่ะอันนี้นันก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแซนด์วิชมันฝรั่งชีสนะคะนี่เดี๋ยวนันจะลองหั่นให้ดูกันว่าด้านในเป็นยังไงเช็คหน่อยแล้วก็จัดใส่จานที่เราวางเอาไว้นะคะให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูแบบชีสน่าทานแบบนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นั่นจะบอกวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ